องๆทุกคนนะคะวันนี้ไทยแล้วก็จะมารีวิวนี่นะคะเป็น Cotton Candy นะคะเป็น Scented Fluffy Stretchy Slime นะคะไทยแล้วเห็นเขารีวิวบน YouTube อยากเล่นมากๆเลยนะคะไทยแล้วก็เลยซื้อมาเล่นให้เพื่อนพี่พึกน้องนึงมาดูกันหมดนะคะเพื่อนพี่น้องทุกคนโอเคค่ะมาแกะกันเลยค่ะแล้วได้มาในราคา159 บาทจากโรบินสันนะคะก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนี่ดีใจมากเลยทุกคนคือฮาร์เรย์อยากเล่นมากดีใจมากเขาบอกว่ามันเหมือน Cloud Slime เขาชอบ Cloud Slime มากคือมันเบามากทุกคนโอเคแกะแล้วนะเอ้ยกลัวไม่อยากแกะจังเลยก็เมื่อกี้นี่ไปถ่ายซัมเนลมาโอเคมาแกะกันเลยค่ะครั้งนี้แกะจริงๆคือมันจะมีตัวซิปให้นะคะแต่แกะซิปไม่ค่อยได้โอเคได้แล้วค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นของแบรนด์Zero Ush นะคะก็เป็นของแบรนด์แบบพวกทำสลามอเมริกาอะไรอย่างนี้นะคะตึ๊บนี่แกะได้แล้วเย้แล้วคือแบบขอแบบนาทีนึงการดูแพ็กเกจของมันนะคะแพ็กเกจน่ารักมากเลยทุกคนถ้าซื้ออันใหญ่นะคะก็เป็น400 กว่าบาทจะมีสควิชชี่ข้างในด้วยนะคะแต่ถ้าซื้ออันเล็กมานะคะเพราะว่าเพิ่มเงินแค่นั้นนะคะเพิ่มเงินเยอะขนาดนั้นแต่แค่แบบที่จะเอาสควิชชี่อะสควิชชี่ก็ซื้อแบบกินออกมานอกแพ็กเกจทุกคนนี่คือแบบมันดูน่าเล่นมากเลยแค่อยู่ในแพ็กเกจมันก็ดูน่าเล่นมากโอเคออกมาแล้วนะคะทุกคนแต่แล้วไม่อยากแบบจับมันอะไรมากมายนี่ทุกคนมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยอ๋อกลิ่นหอมเลยกลิ่นหอมอ่อนๆคือมันเหมือนดินน้ำมันอะคือตอนเนี้ยมันแบบโอ้ยกลิ่นหอมมากโอ้ my god แล้วจะพูดยังไงเนี่ยคือเนื้อมันแบบมันคืออะไรคือฉันไม่รู้จะพูดอะไรกับมันแต่ว่ามันชอบมากแล้วคือแบบมันใหญ่อะมันใหญ่ขึ้นอะ